ต่อไปเนี่ยจะพาเข้าสู่ Science Space ค่ะ การใช้ AI ในการสืบค้นข้อมูลนั่นคือหัวข้อของวันนี้นะ ทีนี้ Science Space จะมีการตั้งพร้อมสายค้นจะมีการตั้งพร้อมที่ต่างจากสายเขียน จะใช้พร้อมเป็นชื่อตัวแปรหรือใช้พร้อมเป็น research question ค่ะคำถามการวิจัยนะคะอย่างเช่นสมมุติว่านี้อยากจะพัฒนาระบบผู้ช่วยสอนอัตโนมัติโดยใช้ปัญญาพิดิษฐ์จากการศึกษาทางไกลนะของมสทนะคะเมื่อกี้ได้มาจากหัวข้อที่เราทำพร้อมเมตาพร้อมไปละนะคะอยากจะทำตรงนี้นะคะสิ่งที่แนะนำให้รู้จักก่อนนะคะพวกเราทุกคนคงชินกับการใช้ Google Scholar เนาะ Google Scholar คือมาตรฐานของการเสิร์ชงานวิจัยนะคะเพราะว่านอกเหนือจากเสิร์ชตาม Database พวก Science พวก Scopus Web of Science แล้วเนี่ย Google Scholar เป็น Google ที่รวบรวมงานวิชาการมานะคะลักษณะการเสิร์ชจะเหมือน Google ค่ะจะใช้คีย์เวิร์ดเสิร์ชค้นหาจากคำสำคัญดังนั้นเราต้องหาคีย์เวิร์ดให้ถูกซึ่งทั่วไปคีย์เวิร์ดก็จะเป็นชื่อตัวแปรของพวกเรานะคะต้องมีคีย์เวิร์ดที่ถูกต้องเราถึงจะหาได้ถูกต้องนะคะดังนั้นถ้าคีย์เวิร์ดผิดนะคะคีย์เวิร์ดผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะหรือบางทีมี S ไม่มี S นะคะผลก็ไม่เหมือนกันนะคะดังนั้นคีย์เวิร์ดต้องเอาให้ถูกดังนั้นสมมตินะคะบางตัวอย่างเงี้ยอย่าง job สมมติ job performance อย่างเงี้ยคีย์เวิร์ดแบบนี้มันมีทั้ง job performance job efficacy job effectiveness นะคะเราก็ต้องเลือกให้ถูกนะคะหรือเราอาจจะทำเรายังค้นคว้าอยู่เราทำทั้ง3อันเราก็ต้องเสิร์ช3รอบนี่คือ Google Scholar นะคะการเสิร์ชแบบ keyword search วันนี้แนะนำให้รู้จัก contextual search ค่ะคือการเสิร์ชจากบริบทซึ่งคำบางทีอาจจะไม่ต้องตรงเป๊ะๆนะคะแต่เป็นคำที่เกี่ยวข้องเขาก็จะไปควานหาคำที่เกี่ยวข้องเขาเรียกบริบท search contextual search ซึ่งจะอยู่ในพวก AI search ต่างๆไม่ว่าจะเป็น semantic AI นะคะ Sciencespace นะคะ Illicit Consensus List Map นะคะ Rabbit Research หลายตัวที่เรียงกันมาเลยแต่วันนี้จะแนะนำให้รู้จัก Sciencespace นะคะจะเป็น contextual search นะลักษณะการเสิร์ชอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติเราเอาคีย์เวิร์ดนะคะระบบผู้ช่วยอัตโนมัตินะคะจะบูลีนด้วยแอนก็ได้หรือไม่แอนก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าไม่แอนก็คือ or ถ้าไม่ใส่แอนเข้าไปก็คือ or AI tutoring ศึกษาทางไกล distance learning นะคะสิ่งนี้เขาก็จะเข้ามาค้นหาด้วยคีย์เวิร์ดนะคะแล้วเราก็จะไปกำหนดฟิลเตอร์เอาเองนะคะนี่คือลักษณะของ Google Scholar เนาะกำหนดฟิลเตอร์เอาเองทีนี้อัลกอริทึมของการขึ้นของ Google Scholar คือขึ้นตาม PDF เมื่อมีไหมนะคะมีก็คือมีเปเปอร์เต็มไหมนะคะแล้วก็ขึ้นตามมีคนไซต์เยอะไหมนะคะมีคนพูดถึงเยอะไหมนะคะมีคนอ้างถึงเยอะไหมนะคะอย่างเช่นมหาลัยเราก็จะเหมือนกับมีการให้รางวัลนะจากการที่มีคนอ้างถึงและคนอ้างถึงอยู่ในฐานไหนนะคะจะให้รางวัลตามฐานคนอ้างถึงด้วยนะคะดังนั้น Google Scholar จะเรียงลำดับตามที่ว่ามีเปเปอร์ให้ตัวเต็มให้ไหมแล้วก็มีคนอ้างถึงไหมนะคะแต่ไม่ได้ลำดับตาม quality ของเปเปอร์นะข้อดีคือมันรวมทุกอย่างปกิณกะ everything จิงกะเบลเลยตั้งแต่อะไรที่เป็น journal เอกสารวิชาการนะคะอะไรก็ตามที่เป็นงานวิชาการนะคะรวมทุกอย่างอยู่ในนี้นะคะบางครั้งก็เป็นบุ๊กเลตทางวิชาการก็มีนะคะก็รวมอยู่ในนี้ด้วยนะนี่คือ Google Scholar นะคะ Keyword Based Search นะคะเราก็คุ้นชินแล้วในก็ว่ามันยังดีอยู่มันยังใช้ได้ดีอยู่โดยเฉพาะเปเปอร์ไทยอย่างไทยโจจะรวมใน Google Scholar ด้วยนะคะพวก TCI ฐานต่างๆนะคะซึ่งก็ดีนะชื่นชมยังใช้อยู่ยังจำเป็นนะคะแต่วันนี้ทำไมถึงต้องมาถึง Sciencespace เพราะว่ามันมีลักษณะการเสิร์ชแบบ contextual search จะช่วยทำให้การเสิร์ชของเราเนี่ยมันสะดวกมากขึ้นเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะมันเลยดีกว่า Google Scholar ตรงที่ว่ามันเสิร์ชจากบริบทแล้วนอกจากเสิร์ชจากบริบทแล้วมันยังมีสรุปให้ด้วยนะคะเป็นลักษณะของการเขียนตอบแบบสรุปให้ด้วยนะคะในการทบทวนวรรณกรรมแล้วนอกจากนี้ไปอีกมันยังทบทวนวรรณกรรมในรูปแบบตารางด้วยที่อาจารย์เนชอบตัวนี้ค่ะเพราะมันเป็นรูปแบบตารางค่ะทุกคนเนรู้สึกว่าการทบทวนวรรณกรรมของตัวเองนะนี่ถูกจริตกับเนนะคะทุกคนลองไปค้นคว้าหาตัวเองดูนะแต่เนเองเป็นคนชอบทบทวนวรรณกรรมในรูปแบบตารางนะคะโดยที่มาเปรียบเทียบกันเลยว่าแต่ละเปเปอร์ให้อะไรแต่ละเปเปอร์ให้อะไรกับเราบ้างนะคะ methodology แต่ละเปเปอร์เป็นยังไงผลเป็นยังไง implication คือข้อนำไปใช้ต่อไปเป็นยังไง research gap เป็นยังไงนะคะดังนั้นชอบ Sciencespace ด้วยเรื่องตรงนี้นะคะแต่ถ้าเป็น consensus ก็คือคล้ายกันแต่ว่าตอบเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะเปอร์เซ็นต์มักจะใช้ในการตัดสินตัวแปรนะคะอ่ะ
ยกตัวอย่างค่ะ SciSpace นะคะ การศึกษาความเป็นไปได้ของผู้ช่วยสอนอัตโนมัติด้วยปัญญาประดิษฐ์ในการศึกษาทางไกลกรณีศึกษาของสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ วิธีการเสิร์ช SciSpace นะคะ สามารถเสิร์ชด้วยตัวแปรก็ได้นะคะ ตัวแปรอย่างเช่นระบบผู้ช่วยสอนอัตโนมัติ ตัวแปรอย่างเช่นปัญญาประดิษฐ์สำหรับการศึกษาทางไกลอย่างเงี้ยค่ะเลือกตัวแปรไปก็ได้หรือเสิร์ชด้วยคำถามการวิจัยก็ได้ ถ้าอยากได้เปเปอร์ที่เกี่ยวข้องแสดงความสัมพันธ์ระหว่าง2ตัวแปร หรือมีอะไรที่เป็นตัวแปรเกี่ยวข้องอย่างความต้องการและความคาดหวังของนักศึกษาอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเสิร์ชด้วยคำถามการวิจัย อย่างที่บอกค่ะพวกเราเป็นนักวิจัยเรารู้อยู่แล้วนะคะว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะเราจะแก้ได้ก็ต่อเมื่อเราเอาตัวแปรมาแทนเพราะว่าตัวแปรมันเป็นสิ่งที่วัดได้นะคะมันเหมือนการดำน้ำไปดูใต้น้ำของปัญหานะคะสาเหตุของปัญหามันต้องเกิดจากตัวแปรเราต้องหาตัวแปรให้เจอดังนั้น SciSpace ก็ยังเสิร์ชด้วยตัวแปรเหมือน Google แต่ว่าคีย์ตัวแปรนี้ไปผลอาจจะไม่ออกเป็นตัวแปรนี้ก็ได้นะคะผลอาจจะออกเป็นตัวแปรใกล้เคียงนะคะหรือเสิร์ชอีกแบบหนึ่งเสิร์ชด้วยคำถามซึ่ง SciSpace ก็แนะนำในการเสิร์ชด้วยคำถามเป็นหลักนะคะก็คือว่าอย่างเช่นตัวแปรเดี่ยวเนี่ยอะไรตัวแปรเนี้ยมีลักษณะอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะเสิร์ชด้วยคำถามได้นะคะดังนั้นแนะนำคำถามปลายเปิดนะคะที่เป็นคำถามการวิจัยหรือคำถามเกี่ยวกับตัวแปรเนาะอันนี้จะได้ผลดีที่สุดนะคะตัวอย่างเช่นพร้อมนะคะยกคำถามการวิจัยข้อหนึ่งมาเลยอะไรคือความต้องการและความคาดหวังของนักศึกษาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต่อระบบผู้ช่วยสอนอัตโนมัติด้วยปัญญาประดิษฐ์เพราะหัวข้อเราคือสิ่งนี้ถูกไหมความเป็นไปได้ในการพัฒนาผู้ช่วยสอนอัตโนมัตินะคะซึ่งมันน่าจะเป็นหัวข้อของสำนักเทคโนโลยีการศึกษาเนาะ EdTech เรานะอยากจะมีผู้ช่วยสอนอัตโนมัติแบบ AI Chatbot Assistant อะไรอย่างเงี้ยเนาะอาจารย์น้องเราเพิ่งเรียนกันไปเนาะนะเราก็อยากรู้อยากจะพัฒนาอันเนี้ยนะมาใช้กับ OpenU ได้ไหมนะคะนะก็ทางเทคโนโลยีการศึกษาก็เพิ่งสอนไปนะคะว่ามีแพลตฟอร์มในการใช้นะคะแต่เราอยากพัฒนาให้เป็น OpenU อาจจะต้องมีลักษณะพิเศษของมันนะคะดังนั้นก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้ทำหัวข้อนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็คำถามที่ใช้ก็คำถามการวิจัยนะคะช่วยเราเริ่มก่อนว่าเอ้ยนักศึกษาคาดหวังอะไรนะกับผู้ช่วยสอนอัตโนมัตินะผู้ช่วยสอน AI เรียกง่ายๆผู้ช่วย AI นะคะแล้วก็มีปัจจัยไหนควรพิจารณาบ้างนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันมีตัวแปรว่าระบบผู้ช่วยสอนอัตโนมัติเป็นอย่างไรนะคะคำถามนี้ก็ได้นะคะคำถามเกี่ยวกับตัวแปรเพราะว่านี่คือทบทวนวรรณกรรมเนาะเราต้องทบทวนตัวแปรเดี่ยวแล้วค่อยทบทวนความสัมพันธ์ตัวแปรที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็การศึกษาทางไกลนะในปัจจุกับเทคโนโลยีในปัจจุบันเป็นอย่างไรเราตั้งคำถามแบบนี้ก็ได้เพื่อใช้เป็นหัวข้อในการทบทวนวรรณกรรมว่าเราจะหาวรรณกรรมไหนมาตอบโจทย์ทุกคนฟังตรงนี้ทันเนาะ ฟังทันเนาะเพราะเดี๋ยวไม่เข้าใจระบบของcontextual search มันต้องใช้คำถามนะคะนะถ้าไม่เข้าใจเราก็ลองดีกว่านะเพราะลองไม่ได้เสียตังค์อะไรนะคะดังนั้นค้นถามเป็นคำถามทีนี้ SciSpace นะคะจริงๆแล้วว่าภาษาไทยถามได้แต่ในชอบถามภาษาอังกฤษมากกว่าเพราะประหยัดโทเก้นในบอกแล้วว่าเขาจะแบ่งโทเก้นไว้กับการเสิร์ชซึ่งการเสิร์ชใช้โทเก้นเยอะนะมันต้องเข้าไปควานแต่ละแพลตฟอร์มนะคะดังนั้นการเขียนเนี่ยจะเขียนได้ไม่ดีนะเขียนตอบเราได้ไม่ดีอย่าไปหวังอะไรกับการเขียนอย่าไปคิดให้สายเสิร์ชสายค้นมาเขียนให้เรานะคะโทเก้นมันน้อยเขียนไม่ดีแล้วก็ขณะเดียวกันตอนอ่านคำถามให้มันประหยัดโทเก้นก็ถามด้วยภาษาอังกฤษดีสุดเพราะคำถามการวิจัยส่วนใหญ่ชื่อตัวแปรเราพอจะรู้ว่าเป็นภาษาอังกฤษแล้วเราก็เติม what how นะ why อะไรพวกนี้ไปแค่นั้นเองไม่ได้ยากนะคะไม่ได้ยากเดี๋ยวสาธิตให้ดูเลยละกันเนาะอันนี้ตัวคำตอบเดี๋ยวสาธิตดีกว่านะสาธิตดีกว่าใครจะทำตามไปด้วยได้เลยเดี๋ยวขอเปิดSciSpaceนิดหนึ่งนะคะนี่คือหน้าจอของSciSpaceนะคะแนะนำหน้าจอก่อนนะนี่คือหน้าจอของSciSpaceเนาะเห็นไหมคะเขาบอกเลยค่ะดีที่สุดของเขาคือเสิร์ชด้วยคำถามนะด้วยคำถามนะแล้วก็จอฝั่งซ้ายจะคลี่ออกมาได้นะคะแนะนำให้ใช้3อันแรกก่อนโฮมคือหน้าจอในการคุยในการแชทนะคะไลบรารีคือหน้าจอในการเก็บเอกสารทั้งหมดที่เราเสิร์ชได้นะคะแล้วในไลบรารีมีตรงนี้ด้วย My Notebook ถ้าอยากจะเขียนไปเขียนใส่ My Notebook นะคะนั่นคือ Copy ไปใส่ My Notebook แล้วรีไลท์นะคะตรงนี้เขาจะปลักอินด้วย AI สายเขียนเข้าไปนะน่าจะเป็น Copilot นะคะ Copilot ก็คือปลักอิน Engine ของ ChatGPT นะคะแล้วตัวนี้ก็ My Profile นะคะ My Profile ก็คือตัวโปรไฟล์ที่เรามีเนี่ยซึ่งเดี๋ยวเนยจะพูดต่อไปค่ะว่า My Profile เราก็สามารถแบบเพิ่มเปเปอร์ของเราได้อะไรเงี้ยทำให้เป็นที่รู้จักในวงการสกอล่าด้วยกันได้มาที่อันนี้ก่อนนะคะนะ
สมมุติเมื่อกี้นะคะเนี่ยเจ้าจะถามว่า what is นะคะnomic นะบางทีเราก็ไม่ค่อยแน่ใจภาษาอังกฤษมาด้วยซ้ำนะคะ assist นี่คือตัวแปรเดียวค่ะ assistant in distance education เนี่ยถามอย่างนี้ได้เลย เพื่อจะรีวิวทบทวนวรรณกรรมเรื่องของผู้ช่วยอัตโนมัติด้วยปัญญาประดิษฐ์นะคะในมหาลัยเปิดนะในมหาลัยเปิดเราจะเริ่มทบทวนได้ใน higher education ก่อนมันมีหรือยังวะถูกไหมในระบบอุดมศึกษาก่อนนะคะแค่นี้เองคำถามค่ะใช้คำถามที่ดีทำให้เกิดคำตอบที่ดีเสมอดูคำตอบของ Science Space ค่ะรุนเล็กน้อยด้วยความที่มัน Microsoft Teams ด้วย AI ด้วยเนาะรอนิดนึงทีนี้มันมีปุ่ม High Quality เนาะคือการเสิร์ชแบบ Quality สูงกินโทเก้นนะคะกินโทเก้นบางทีต้องซื้อโปรของเขานิดหนึ่งซึ่งโปรของเขาไม่แพงค่ะประมาณเดือนละ$10ประมาณเนี้ยนะคะอ่ะนี่คือคำตอบค่ะเห็นไหมคะจุดเด่นเขาคือมีนี่ answer แบบมี answer ให้ก่อนจะไปตารางทบทวนวรรณกรรมไฮไลท์ตารางทบทวนวรรณกรรมแต่ทุกคนอย่าไปหวังกับการเขียนมากเขียนภาษาอังกฤษใช้ได้แต่เขียนภาษาไทยอาจจะไม่ได้เรื่องถ้าอยากรู้สึกว่าอยากจะอ่านก็มาเปิดตรงนี้ค่ะให้เป็นภาษาไทยรู้สึกว่าภาษาอังกฤษอาจารย์นี้เปิดให้อ่านยากจังเลยภาษาไทยเลยอ่ะนี่ค่ะแต่เห็นไหมคะภาษาไทยก็จะตะกุกตะกักนิดนึงนะตะกุกตะกักนิดนึงนะค่ะก็อาจจะอ่านรู้บ้างไม่รู้บ้างไม่เป็นไรนะคะอย่างแฟลชการ์ดเนี่ยเขาก็ไม่ได้แปลเส้นทางการเรียนรู้ระหว่างส่วนบุคคลอย่างเงี้ยก็เอ๊ะอะไรวะมันคืออะไรนะมันคืออะไรอย่างเงี้ยนะคะนะถ้าเทียบกับภาษาอังกฤษนะคะเดี๋ยวเทียบภาษาอังกฤษให้ดูเนี่ยภาษาอังกฤษจะราบรื่นกว่านะคะแฟลชการ์ดแล้วก็ personalized learning pathway นะคะเขาก็จะแปลแบบตรงไปตรงมาตรงเป๊ะเลยอ่ะนี่คือลักษณะของ science space นะคะแต่เราอย่าไปเอาเรื่องกับสิ่งที่เขาไม่เก่งเราเอาเรื่องกับสิ่งที่เขาเก่งนะสิ่งที่เขาได้เรื่องอย่าไปเอาเรื่องกับสิ่งที่เขาไม่ได้เรื่องนั่นคือการเขียนนะคะเราต้องการแค่วรรณกรรมทำไมเนทถึงมาแนะนำให้ใช้ Science Space ครับเพราะปัญหาส่วนหนึ่งของ ChatGPT ค่ะใน Dataset ไม่ได้มีเอกสารวิชาการเยอะนะคะแล้วก็เอกสารวิชาการก็พอเราไปเรียกจริงๆนะคะไปเรียกจริงจังขึ้นมามันคือมันหลอน hallucination ก็คือปลอมเอกสารวิชาการเหมือนที่อาจารย์เนทเล่าเรื่องคนกวาดขยะค่ะ มันปลอมขึ้นมาอยากได้ดีนักใช่ไหมอ่ะตอบให้ค่ะเพราะว่ามันเป็นสายสั่งสร้างนะพอสร้างเสร็จปุ๊บพอมันไม่มีมันก็สร้างสรรค์เลยนะคะแต่ว่าอันเนี้ยไม่ปลอมแน่ๆคือไม่ปลอมมีจริงๆนะคะมีจริงๆ reference มีจริงๆดังนั้นต้องเอาสาระกับสิ่งที่เขาเก่งคือเขาสามารถเสิร์ช reference ได้นะแต่สิ่งที่ในต้องเตือนก่อนอย่าไปมั่นใจว่าสิ่งที่เขาพูดกับ reference มันตรงกันเราต้องอ่านรีเช็คอีกเหมือนกัน นะคะเพราะว่าเขาจะไม่ได้เพ้อ reference แต่เขาอาจจะมีเพ้อได้ว่าสิ่งที่เขียนไม่ตรงกับสิ่งที่ reference นะอันนี้ก็ต้องรีเช็คนะคะพอเขียนเรื่องนี้มานะคะถ้าเกิดแบบธรรมดาจะได้5 paper อาจารย์นี่แบบโปรก็จะได้10แล้วก็คลิก10เลยเพราะเมื่อกี้ออกมามีไม่กี่ paper เองเรื่องมันใหม่จริงๆอ่ะนะซึ่งน่าสนใจนะเรื่องมันใหม่จริงๆขนาด Higher Education ยังมี paper น้อยเลยเนี่ยออกมาไม่กี่คนเนี่ยค่ะ นะพอ10 paper ก็ออกมาเยอะขึ้นนะคะแล้วก็เป็น paper ใหม่เท่านั้นแสดงว่าเรื่องนี้เรื่องใหม่อ่ะความรู้สึกคือเรื่องใหม่ผู้ช่วยอัตโนมัติด้วย AI เป็นเรื่องใหม่มากเพราะมันเพิ่งพูดภาษามนุษย์ได้2 ปีดังนั้น paper จะมี2023 2024ถ้าเราไปเรียกกับ ChatGPT ถ้าเราไปเรียกกับ ChatGPT เดี๋ยวทำให้ดูจะเกิดอาการหลอนแบบหลอนจริงๆนะคะเพราะว่าอะไรเพราะมันเข้าไม่ถึงค่ะ paper ใหม่ขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวทำให้ดูเลยเดี๋ยวลองใช้แบบตัวแพงๆเลยนะคะตัว O3 มินิไฮเลยนะคะนะเพื่อประหยัดโทเก้นก็คีย์ภาษาอังกฤษแล้วกันนี่คือสิ่งที่เรียกว่าหลอนค่ะอันนี้เขียนพร้อมแบบขออนุญาตพร้อมเร็วๆนะพร้อมไม่ถูกจริงๆต้องบอกว่าขอไปทำอะไรนะกี่เปเปอร์นะไม่เจาะจงนะนะคะแต่ให้ดูความหลอนนั่นเองค่ะนะว่าโอกาสหลอนสูงมากนะคะมาแล้วเห็นไหมขอปุ๊บได้ปั๊บนะคะขอปุ๊บได้ปั๊บ คือขออะไรได้อย่างนั้นนะ
แต่ว่าจริงไม่จริงไม่รู้แล้วก็แนวโน้มจะไม่จริงนะคะเพราะยิ่งเป็นเรื่องใหม่เห็นไหมคะปี2003จะมีเรื่องนี้ได้ไงจะมีเรื่องautonomic computing เนาะเราก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีนะคะปี2019นะคะมีหรือเปล่าไม่รู้ต้องไปลองเสิร์ชดูให้ DOI มาด้วยแน่แจ๋วไหมให้ DOI มาด้วยนะแต่อย่างนี้ยังพอมีโอกาสจริงนะเพราะ2019 2016เนาะแต่ถ้า2022 24ไม่เกิดเลยนะคะเดี๋ยวเนไปเสิร์ชให้ดูนะคะว่าหล่อนยังไงนะดูซิว่ามีไหมนะคะ ถ้าโชคดี O3 ก็อาจจะให้เราได้ วิธีการตรวจเช็ค AI นะคะ ในการค้นคือ Google Scholar ถูกไหมคะ ทุกคนทำเหมือนนี้อยู่แล้วปะเนาะสืบในการค้นนะเสิร์ชเลย มีไหม ไม่มี มีไหม Homes มี Homes มีชื่อตรงไหมชื่อตรงนะคะ แสดงว่า2019มี แต่ไม่มีใหม่กว่านี้นะ แต่ถึงมีนะ เนื้ออาจจะไม่ตรงก็ได้ ที่ต้องบอกทุกคนอย่างนี้ เพราะว่ามันเข้าไม่ถึงเห็นปะเรายังเข้าไม่ถึงเลยนะจะหวังอะไรกับ ChatGPT จะเข้าถึงนะคะ เราต้องไปอ่านเนื้อข้างในอีกทีหนึ่งดังนั้นสิ่งที่เนบอกทุกคนทุกครั้งการเช็คการตรวจสอบการเลือกใช้เป็นหน้าที่เราเนาะอันนี้นะคะ มาดูไซส์สเปซบ้างกลับมาดูไซส์สเปซค่ะ ถ้าชอบสิ่งที่เขาเขียนมาเนาะถึงจะเขียนไม่ดีเราอยากจะเก็บไว้เพื่อเราจะได้เอาไปใช้ช่วยเขียน เราเซฟทูโน้ตบุ๊กแบบนี้ค่ะ กดเซฟทูโน้ตบุ๊กนะคะเซฟทูโน้ตบุ๊กนะคะมันก็จะเก็บเข้าไปเป็นโน้ตบุ๊กของเรา นี่คือการใช้ไซส์สเปซนะคะเซฟทูโน้ตบุ๊กเข้าไว้นะมันจะอันลิมิตอันไตเติลโน้ตบุ๊กเราก็ไปรีเนมโน้ตบุ๊กไว้นะต้องทำโน้ตบุ๊กชื่อไว้ก่อน ชื่อนะคะทำไว้ create ไว้ เราจะได้เซฟทูโน้ตบุ๊กได้นะคะก็เซฟทูโน้ตบุ๊กไปเลยเซฟเข้าไปเลยนะคะแล้วทั้งหมดจะไปอยู่ในไลบรารีนะคะไลบรารีที่นี่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ อันนี้อาจารย์ยังถือว่าไม่เป็นอะไรจีรังมากก็อย่างน้อยให้เราอ่านคร่าวๆก่อนนะคะว่าไอ้ personalized adaptive learning มันคืออะไรเกี่ยวข้องมั่ง AI มาเกี่ยวข้องหรือยังอ่านคร่าวๆก่อนนะคะ แต่ที่ไฮไลท์คือตัวนี้อยากให้อ่านตัวนี้นี่อ่านตัวนี้ ตัวตัวนี้สามารถเพิ่มคอลัมน์ได้สามารถเพิ่มคอลัมน์ได้ขอลดขนาดลงนิดนึงนะคะเป็นไฮไลท์ของไซสเปซเลยที่เนี่ยบอกว่าเนี่ยชอบให้มันเปรียบเทียบกันนะคะที่แน่ๆคือเมธอดที่ใช้นะ TLDR คือ too long don't read คือสรุปย่อนะคะสรุปย่อนะแล้วก็ result แน่นอนเราอยากรู้ result แล้วแน่นอนถ้าเป็นช่วงต้นในการเขียนงานวิจัย เราก็อยากรู้ว่าไอ้แต่ละงานวิจัยเอาไปใช้ทำอะไรนะคะนี่ถ้าเป็นฟรีทำได้5 คอลัมน์นะคะทำได้5 คอลัมน์นี่ลองทำแบบฟรีไปก่อนนะคะจริงๆของนี้เป็นแบบเสียตังค์แต่ทำแบบฟรีให้เราเห็นก่อนนะคะนี่คือคอลัมน์ทั้งหมดนะมันเลยมีให้ในcreate คอลัมน์อีกแต่ไม่เอาแล้วนะคะนี่คือคอลัมน์นี่มันคล้ายๆกับทบทวนวรรณกรรมในรูปแบบที่เนชอบก็คือทบทวนแบบเป็นตารางนะคะเวลาทำสังเคราะห์วรรณกรรมเนาะนะคะแล้วเราก็ข้อดียิ่งกว่านี้คือเลือกท็อปเปเปอร์ได้อันนี้เป็นฟังก์ชันที่เนชอบมากๆเพราะอะไรใน Google Scholar เราไม่รู้ฐานเราไม่รู้เลเวลเราไม่รู้ quality มันได้ quantity แต่ไม่ได้ quality มันได้ convenient ก็คือมีเปเปอร์จริงแน่นอนนะคะมีคนอ้างอิงเยอะแน่นอนแต่ไม่ได้ quality ของฐานซึ่งบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้ฐานข้อมูลเป็นเรื่องสำคัญนะคะเราจะบอกว่าเปเปอร์ที่มาใช้มันติดฐานหรือเปล่าตามกฎเลยค่ะ input ที่ดีทำให้เกิด output ที่ดีดังนั้นอยากทำงานวิจัยที่ดีเราต้องมี input ของเปเปอร์ที่ดีเพื่อเราจะได้ยืนบนไหลยักษ์ที่มั่นคงไม่ได้ไปยืนบนก้อนหินยืนบนคนแคระเนาะเราต้องยืนบนไหลยักษ์ค่ะดังนั้นต้องหายักษ์ให้เจอดังนั้นติ๊กตรง top quality ค่ะพอติ๊กตรงนี้นะติ๊กเปลี่ยนติ๊กตรงนี้เปลี่ยนด้วยนะเปลี่ยนติ๊กตรงนี้เปลี่ยนด้วยเราจะเห็นค่ะ reference paper เปลี่ยนแล้วไม่มีซาจาอะไรเมื่อกี้ไม่มีละเห็นไหมมันจะเปลี่ยนไปอ้างอิงตาม top quality ซึ่งเนี่ยหาใน AI ตัวอื่นไม่มีฟังก์ชันนี้เลยให้ความสำคัญกับ Size Space เพราะฟังก์ชันเรื่อง Top Quality แล้วรีเช็คแล้ว Top Quality คือ Top Quality จริงๆก็คืออยู่ในควอไทล์1 2 3 4จริงๆนะซึ่งส่วนใหญ่เป็นควอไทล์1 2ด้วยก็เลยรู้สึกว่าชอบฟังก์ชันนี้ Top Paper นะ Top Paper เพราะว่าเราต้องอ่านของดีก่อนเราถึงจะทบทวนวรรณกรรมได้ดีนะเราก็จะมี10 paper ที่เป็น paper ที่ดีละส่วน PDF ทุกคนต้องทำใจนะมีบ้างไม่มีบ้างอย่างอันเนี้ยมีนะคะเดี๋ยวมาดูเมนูใกล้ๆดีกว่า
รเพิ่งใช้ Science Space เป็นครั้งแรกไหมคะ พิมพ์อะไรมาให้เนที ครั้งแรก พิมพ์1ให้ที จะได้รู้นะเร็วช้าแค่ไหนนะคะโอเค เป็นครั้งแรกนะดังนั้นได้ดูใกล้ๆกันหน่อยนะ เพราะในว่ามีนี้มีประโยชน์กับงานวิจัยมากๆนะคะ ให้ความสำคัญเนาะนี่นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้คือ citation ค่ะ ตรงนี้คือ เดี๋ยวนะ ย่อ นี่นะคะเนี่ยตรงนี้คือคนอ้างถึงเท่าไหร่นะคะ มันปี 2024 เองอะก็คนอ้างถึงไม่เยอะ อันนี้ PDF ที่มีเราดาวน์โหลดได้ อันนี้ summary นะคะ summary ของ paper นะคะ มันจะ generate summary ขึ้นมา summary คือ generate ขึ้นมาเองเลยนะคะ จากการอ่าน paper แล้วสรุปให้เราเนาะเนี่ยค่ะว่า paper นี้เป็นยังไง ถ้าไม่อยากอ่านแบบเป็นตารางอ่านอย่างนี้ก็ได้ สรุป key point มาเลย โอ้มันช่วยอ่านอะโอ้บางคนหลายคนมาดู Science Space แล้วบอกว่าโอ้ถ้าปริญญาเอกฉันมี AI แบบนี้ชีวิตฉันสบายขึ้นเยอะ จากเดิมนะถ้าใครเรียนปริญญาเอกคงจำได้ต้องปริ้นออกมานะเป็น100 paper แล้วก็มาอ่านทีละหน้าแล้วมาไฮไลท์นะคะ อันนี้เขาไฮไลท์ให้เราเรียบร้อยแล้วนะทีนี้ถ้าแบบติดปัญหาเรื่องภาษา ซึ่งอันนี้ในเข้าใจก็อย่างที่บอกไปเปลี่ยนตรงนี้ เปลี่ยนตรงนี้นะ เปลี่ยนตรงนี้ เมื่อกี้ทำอังกฤษให้ดูเพราะว่าอังกฤษมันเนียน แต่ว่าอ่ะทำ2 ภาษาให้ดูเลย ภาษาไทย ถ้าภาษาไทยก็ทำใจเท่านั้นเอง แต่ว่าอ่านได้อยู่ อ่านได้ใช้ได้ ก็บางทีเราก็ต้องการใช้เพื่อลดอุปสรรคเรื่องภาษาเนาะแต่ว่าต้องบอกว่ามันไม่เนียนเท่าภาษาอังกฤษนะคะ ก็เลือกภาษาไทยตรงนี้ไว้เลยนะคะ เพื่อนจะได้บางคนก็เลือกไว้เป็นนี่เลย ไม่ใช่เพื่อนหรอกนักศึกษาหลายคนก็เลือกไว้เป็นนี่เลยเนี่ยค่ะ แล้วเราก็สามารถเซฟใส่โน้ตบุ๊กได้ทุกอันเลยนะ เมื่อกี้ summary มันก็จะซัมใหม่นะคะนะแต่ summary ไม่เป็นภาษาไทยให้เราเฮ้ยเราจะแก้ยังไง แก้ได้ มี chat with paper อีกอันหนึ่งที่เลือกอันนี้เพราะว่าฟังก์ชันมันเยอะด้วยนี่ chat with paper เห็นไหมนะ chat with paper นะก็สามารถถามคำถามเกี่ยวกับ paper นี่ภาษาไทยได้ถ้ามีใครใช้ตามอาจารย์เนต้องระวังตุยนิดนึงนะคะ คือโทเก้นหมดนิดนึงนะว่าอย่างที่บอกพอเขาฮอตแล้วก็โทเก้นแบบน้อยอะนะคะ นี่ก็สรุปมาเป็นภาษาไทยเห็นไหมสรุปน้อยไปอีก น้อยไปไม่พอใจทำยังไงเข้าไปที่ PDF ค่ะนะเพราะบางทีโทเก้นเขาเข้าถึงหน้า PDF ไม่ได้นะคะเข้าไปที่หน้า PDF ค่ะเนาะแล้วก็ สามารถได้ PDF มาอ่านได้นะคะนี่คือสิ่งที่เราสามารถทำได้นะคะได้เหมือน Google Scholar คือเข้า PDF ได้ไม่ได้แตกต่างกันนะคะนี่คือสิ่งที่ทำได้แล้วก็ถ้าอยากอ่านละเอียดกว่านี้เข้า PDF แล้วมันยังไม่มีใครสรุปให้เราฟังคลิกที่ตัว paper เต็มคลิกที่ paper เต็มแล้วก็คุยกับเขาได้เลยนะคะตัว paper เต็มพอเราเลือกไทยไปที่ตอนหน้าเมื่อกี้ตรงนี้จะเป็นไทยด้วยค่ะเราก็จะคุยกับมาเราก็เซฟ to notebook ได้หมดนะคะเอาหมดเซฟ to notebook แล้วไปเขียนงานทีเดียวได้เลยนะคะเนี่ยผลวิจัยเป็นอย่างไรเราก็จะมีซอสบอกนะคะว่าผลวิจัยงานนี้มีเพื่อพัฒนาผู้ช่วยการศึกษาดิจิตอลเฉพาะบุคคลนะคะเพื่อสนับสนุนนักศึกษานะคะโดยปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะมันอาจจะไม่ได้สละสลวยสวยหรูนะคะถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษได้ก็แนะนำภาษาอังกฤษนะคะแต่อย่างน้อยถ้าใครแบบรู้สึกภาษาจะเป็นอุปสรรคทำให้ฉันอ่านช้าก็ภาษาไทยอ่านจากนี้ไปนะคะเราไปเซฟในโน้ตบุ๊กเนาะนะคะนี่คือ Science Space แล้วนอกจากนี้นะคะ ทุกคนสามารถคลิกพอดแคสต์ได้ด้วยนะคะอุ้ยเหลือเวลานิดเดียวนะคะ ขอคลิกพอดแคสต์ให้ดูก่อน เนี่ยค่ะ Science Space จะทำตัวเนี้ยเปเปอร์ให้มันเป็นพอดแคสต์คือมีการถามตอบนะคะ อย่างเช่นผลเป็นยังไงใช้วิธียังไงนะคะ แล้วก็มีคนตอบแต่มันเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นเองนะคะ เอาไปฟังได้เซฟไปฟังในรถได้นะคะ เพื่อให้อินกับเปเปอร์นะคะ แต่อันนี้ต้องเป็นแบบพรีเมียมเท่านั้นนะแล้วก็ถ้าอยากซิเตชันนี่คือ prompted วิ the ธีการ development ช่วย of ให้ these เราอ่าน assistants. เปเปอร์ค่ะนะแล้วแนะนำอีกทีถ้าใครไปดูวิดีโอจาก Science Space นะคะทำ extension Science Space ไว้ค่ะ
ทำไว้ดียังไงทำไว้ตรงที่ว่าทำ extension ไว้ที่เบราว์เซอร์ดีตรงที่ว่า เวลาเราเข้า Google Scholar จะมี Site Space ติดตามไปด้วย สมมุติว่าขออนุญาตคงหัวข้อเดิมนะคะ เอาใจอาจารย์น้อง เห็นไหมคะ มันจะมี Site Space ติดตามไปตรงไหนตรงนี้ค่ะ Relate Paper Chat with Paper นะคะเราไป Chat with Paper ต่อได้อีกนะ Paper มันขึ้นเราไปถามเกี่ยวกับ Paper ได้อีกมีคนช่วยอ่านตลอดเวลานะมีคนช่วยอ่านตลอดเวลานะอันนี้ไทยหรือยังไทยแล้วอันนี้จะสั่งแบบ Meta Prompt ก็ได้นะคะ เพราะอันนี้เป็นตรงส่วนนี้เป็น generative AI แล้ว แต่เป็น generative AI ที่เข้าถึงตรงนี้ได้นะอย่างเช่นคุณเป็นนักวิจัยที่คล่องแคล่วในการอ่าน paper ภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สั่งได้นะเห็นไหมมีคนช่วยอ่านตลอดเวลาดังนั้นแนะนำให้ไปโหลด extension ไปดูวิธีโหลดในวิดีโอนะคะนี่คือ Site Space ค่ะ ช่วยเราทบทวนวรรณกรรม นี่คือสายค้นอย่างแท้จริงนะสายค้นอย่างแท้จริงทีนี้จะ citation อันนี้ก็ Cite with Paper อันนี้ได้เลยแล้วเลือก APA 7ได้เลยเลือก citation ได้เลยนะคะเลือกได้เลย copy ได้นะคะ export ได้ไปเข้า EndNote Zotero ได้นะคะไม่มีปัญหาอะไรเลยไร้รอยต่อนะคะแล้วก็เก็บ paper ได้นะนี่คือสายค้นค่ะมีคำถามไหมคะเพิ่มเติมไลบรารีอยู่นี่นะคะแล้วเราค้นเสร็จเราสามารถเก็บในไลบรารีได้เนี่ยเก็บไว้ในไลบรารีได้อดีตของเราในการค้นจะอยู่ตรงนี้นะคะเราก็ดึงกลับมาได้สิ่งที่ค้นเซฟได้ดึงกลับมาได้โน้ตบุ๊กเก็บไว้ได้นะคะเก็บไว้ได้แล้วเราก็ไปรีไรต์ได้แล้วก็แนะนำอีกเมนูหนึ่งนะคะเมนูหนึ่งคือที่บอกว่าชอบใส่สเปซเพราะว่าของเขาเยอะนะนอกจากแชทวิด PDF แล้วก็มีเมนู AI Writer นะคะจะเขียนจริงๆเขามีให้นะคะอยู่ในส่วนของ AI Writer นะคะ Start Writing ตรงนี้ได้เลยเราเอาสิ่งที่เก็บในโน้ตบุ๊กมาเขียนตรงนี้นะคะตรงนี้จะเป็นสายเขียนละนะคะนะเราก็สามารถใช้ AI เขียนได้นะนี่คือ AI Writer แล้วนอกจากนี้สิ่งที่ชอบ Paraphraser นะคะ Paraphraser เมนูนี้ก็คือว่าเรามี text อันนึงเราอยากจะ paraphrase คำว่า paraphrase คือทวนความโดยที่คงคอนเทนต์เหมือนเดิมอย่างเช่นฉันเขียน abstract แล้วในภาษาอังกฤษฉันบ้านๆมากเลยฉันจะลงใน journal ระดับควอไท1ฉันควรจะเขียนให้มันดูดีกว่านี้ถูกแกมมากกว่านี้แล้ว journal นี้มีการกำหนดคำด้วยนะคะให้มันยาวขึ้นให้มันสั้นลงมากำหนดที่ตรงนี้นะคะแล้วก็ใส่แปะเข้าไปตรงนี้แล้วก็ให้ผลออกตรงนี้นะคะแปะตรงนี้ผลออกตรงนี้นะคะเดี๋ยวลองทาย sample text ให้ดูนะคะแล้วก็ paraphrase เลยจ้ะสามารถเลือกภาษาได้นะคะ paraphrase ใหม่จ้า paraphrase ใหม่ เลือกโทนได้อ้าวเมื่อกี้ลืมเลือกโทนค่ะเลือกใหม่ formal หน่อยparaphrase ใหม่ rephrase ใหม่โดยที่คอนเทนต์ยังเป็นของเราเหมือนเดิมนะ AI ทำหน้าที่ช่วย paraphrase เห็นไหมอาจารย์ได้บอกขอให้ยาวขึ้นมันก็ยาวขึ้นเห็นปะนะแล้วก็นี่มี AI detector ให้ด้วยอุ้ยกลัวบรรณาธิการจะรู้ detection หน่อย minimal human นะนะเพราะต้นฉบับเป็นของเราเริ่มต้นเป็นของเรานะสิ่งเดียวที่ผิดจริยธรรมคือ AI Gen เลยค่ะแต่ AI Paraphrase ช่วยเขียนได้กลับคำได้นะไม่น่าเกลียดนะแล้วก็ใช้ AI detector ซะเพราะบางทีมันมีคำบางคำมันดู AI นึกออกไหมคะเพราะว่าบางทีเราเป็นกะเหรี่ยงเราเป็นเอเชียอย่างเงี้ยบางทีใช้คำแบบที่มันไม่ใช่คอนเทกต์เราอ่ะมันก็จะ AI นะคะเราก็ไปแก้ตรงไหนที่เป็น AI นะเขาก็จะสีไว้ให้เรียบร้อยแล้วว่าตรงไหน AI นะคะเนาะเห็นไหมมีประโยชน์ไหมมีประโยชน์ citation generator ก็ได้อันนี้ทำหน้าที่คล้ายๆ EndNote ค่ะ generate citation เลยเอา journal มาแปะนะคะเสร็จแล้วปุ๊บทำให้เป็น citation ในรูปแบบ APA ได้นะนะคะแล้วใครมี PDF ของตัวเองนะคะหลายคนสงสัยเอา PDF ของตัวเองเข้าไปอยู่ใน Site Space ได้ไหมฉันมีงานดีๆฉันค้นจาก Google Scholar แล้วก็แนบไฟล์แล้วก็ไปใส่ไลบรารีรวมกับที่ค้นจาก Google ค้นจาก Site Space เลยแนบไฟล์แล้วเอาไปรวมใส่ไลบรารีเลยนะคะเข้าทางด้านนี้
นะไปดูวิดีโอได้ค่ะ มีงานนักศึกษามาจะดีเทคนะคะ อันนี้คนถามเยอะมานี่เลยค่ะ AI detector อยู่ตรงนี้ ตัวเต็มอยู่ตรงนี้ นะเมนูอยู่ตรงนี้ โอ้ยหน้าจันนี้บังนะคะ เอางานเนี่ย เอางานนักศึกษามาดีเทคเลย นะ minimal human จบเลย จบข่าวนะกลับไปทำใหม่ซะเดี๋ยวนี้ minimal human นะคะนะก็คือคนเป็นส่วนน้อยอ่ะ AI เป็นส่วนเยอะนะคะ นี่คือสิ่งที่ AI ดูได้เนาะนะคะ reanalyze ใหม่นะก็ยัง minimal human เอาก็ไปเขียนใหม่ reanalyze ใหม่นะคะ โอเค มีคำถามไหมคะ ถ้าไม่มีคำถามไปต่อค่ะนะนี่คือใส่สเปซนะคะ ทั้งหมดมีให้ดูอยู่ในนี้ละนะมีให้ดูอยู่ในนี้ละ ตัวอย่างมีให้ละนะคะ ปฏิสัมพันธ์กับวรรณกรรมนะดาวน์โหลด PDF ได้นะคะ